เสรีไทยคือเสียงเงียบของอิสรภาพขณะที่ผืนแผ่นดินถูกเหยียบย่ำเสียงวิทยุสั้นจากชนบทอีสานกลับกลายเป็นสายใหญ่ที่ส่งประเทศไทยกลับสู่โลกเสรีศึกชายแดนสยามยวนเขมรช่วงต้นกลางรัตนโกสินทร์ประมาณพ.ศ. 2350 ถึง 2430 พื้นที่เกี่ยวข้องอีสานตอนกลางรวมถึงเมืองขอนแก่น101 มหาสารคาม ประเด็นสำคัญทางประวัติศาสตร์สยามมีความขัดแย้งกับเวียดนามยวนและเขมรในช่วงขยายอำนาจของแต่ละฝ่ายรัฐสยามจึงใช้พื้นที่อีสานเป็นแนวป้องกันยุทธศาสตร์ตั้งเมืองหน้าด่านเช่นขอนแก่นมหาสารคามย้ายผู้คนลาวมาตั้งถิ่นฐานเป็นเกราะกันชนควบคุมและส่งกองกำลังสนับสนุนการรบฝั่งลาวเขมรผลกระทบจากสนธิสัญญาฝรั่งเศสปีพ.ศ. 2436 ค.ศ. 1893 แม้ขอนแก่นจะไม่ตกเป็นของฝรั่งเศสแต่ก็ไม่รอดพ้นจากผลสะเทือนทางอำนาจและการบริหารภาพรวมประวัติศาสตร์พ.ศ. 2433 สนธิสัญญาฝรั่งเศสบีบให้สยามยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศสเช่นหลวงพระบางเวียงจันทร์จำปาสักเป็นต้นขอนแก่นอยู่ฝั่งขวาจึงยังเป็นของสยามแต่เกิดความหวาดระแวงความจำเป็นในการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนผลกระทบหลักลดบทบาทเมืองท้องถิ่นขอนแก่นและเมืองอื่นในอีสานสูญเสียอำนาจปกครองของเจ้าเมืองอำนาจย้ายไปอยู่ในมือของข้าหลวงจากกรุงเทพเริ่มเข้าสู่การรวมศูนย์อำนาจสยามเริ่มใช้ระบบเทสาภิบาลและตั้งมณฑลอีสานเมืองกลายเป็นอำเภอภายใต้จังหวัดใหญ่ถึงรวมเมืองเล็กให้ควบคุมง่ายขึ้นเจาะลึกการปฏิรูปการปกครองมณฑลอีสานพ.ศ. 2435 ถึง 2450 ภาพรวมเหตุการณ์หลังจากสยามเสียอำนาจในฝั่งลาวให้ฝรั่งเศสจำเป็นต้องรวมศูนย์อำนาจทั้งฝั่งตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเร่งด่วนปีพ.ศ. 2435 ถึง 2450 เริ่มแผนเทศาภิบาลโดยตั้งหน่วยใหม่ชื่อว่ามณฑลลาวกลางขอนแก่นถูกจัดให้เป็นเมืองเอกของแขวงภายใต้มณฑลลาวกลางผู้ว่าไม่ใช่เจ้าเมืองอีกต่อไปแต่เป็นข้าหลวงจากส่วนกลางผลกระทบที่ขอนแก่นการจัดระบบตำรวจทหารเข้มงวดมีการตั้งกองรักษาการประจำเมืองจับตากลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านภาษีและอำนาจส่วนกลางการปราบกบฏท้องถิ่นเช่นกบฏผู้มีฤทธิ์ซึ่งอ้างตนเป็นผู้วิเศษผู้นำศาสนาชาวบ้านจำนวนมากลุกฮือเพราะไม่พอใจภาษีและแรงงานบังคับขอนแก่นมีบทบาทเป็นศูนย์การข่าวส่งกองกำลังปราบเจาะลึกกบฏผู้มีฤทธิ์ช่วงเวลาประมาณพ.ศ. 2444 ถึง 2445 พื้นที่เคลื่อนไหวอีสานตอนกลางแถบขอนแก่นกาฬสินธุ์101 มหาสารคามภูมิหลังเกิดขึ้นในช่วงที่สยามเริ่มใช้ระบบมณฑลเทสาภิบาลอย่างเข้มงวดมีการจัดเก็บภาษีใหม่บังคับแรงงานและถอดถอนอำนาจเจ้าเมืองทำให้ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจจึงเกิดการต่อต้านโดยผู้นำท้องถิ่นผู้นำคือผู้มีฤทธิ์เป็นผู้นำศาสนาหรือผีบาปผีบุญที่อ้างว่าตนมีอำนาจพิเศษใช้ความเชื่อแบบพื้นบ้านผสมผสานพุทธผีไสยศาสตร์ประกาศว่าจะสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินบุญให้คนจนมีผู้ติดตามจำนวนมากเชื่อว่าเขาจะนำไปสู่ยุคใหม่โดยไม่ต้องเสียภาษีอีกต่อไปเหตุการณ์หลักชุมนุมขนาดใหญ่ในหมู่บ้านมีพิธีกรรมคำสั่งห้ามจ่ายภาษีต้านราชการบางพื้นที่มีการแต่งกายคล้ายทหารฝึกซ้อมกำลัง
รัฐส่งกำลังเข้าปราบปรามข้าหลวงจากขอนแก่น อุดรส่งตำรวจและทหารเข้าควบคุม ผู้มีฤทธิ์ถูกจับตัว ถูกกล่าวหาว่าปลุกปั่นประชาชน ผู้ติดตามบางส่วนหนีเข้าป่า บางส่วนสวามิภักดิ์เจาะลึกช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐชาติ การสร้างทางรถไฟ พ.ศ. 2450 ถึง 2480 ฉากหลังทางประวัติศาสตร์ ภายหลังการปราบกบฏหลายครั้งในอีสาน รวมถึงกบฏผู้มีฤทธิ์ รัฐสยามเดินหน้าเข้าสู่การสร้างรัฐชาติสมัยใหม่ หัวใจสำคัญคือ ระบบคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อควบคุมพื้นที่ห่างไกล ทางรถไฟสายอีสานถูกวางแผนและเริ่มก่อสร้าง บทบาทของขอนแก่นในช่วงนี้ เป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านคมนาคม เป็นเมืองที่อยู่ในแนวทางรถไฟสายกรุงเทพอุบลราชธานี กลายเป็นศูนย์กลางชั่วคราวสำหรับควบคุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รักขยายอำนาจผ่านภาษีและแรงงานบังคับ เรียกระดมชาวบ้านเกณฑ์แรงงานสร้างทางรถไฟ บางพื้นที่มีการเก็บภาษีซ้ำซ้อน เช่น ค่ารักษาถนน ค่าขนส่งเป็นต้น เกิดเหตุความไม่พอใจ การต่อต้านย่อย ไม่ใช่กบฏใหญ่ แต่มีหลายพื้นที่ที่มีการหนีแรงงาน หยุดจ่ายภาษีเป็นต้น ขอนแก่นเป็นศูนย์ส่งทหาร ตำรวจเข้าคุมพื้นที่รอบนอก สงครามโลกครั้งที่ 2 พ.ศ. 2482 ถึง 2488 จุดเด่นในพื้นที่ขอนแก่นและอีสานกลาง บริบททางประวัติศาสตร์ หลังจากไทยเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะในช่วงแรกของสงคราม รัฐบาลญี่ปุ่นใช้พื้นที่ไทยในการเดินทัพ ขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำรอง เพราะอยู่ลึกในแผ่นดิน ห่างจากแนวรบชายฝั่ง บทบาทของขอนแก่นในช่วงสงคราม จุดพักกำลัง ฐานฝึกทหาร มีการจัดตั้งค่ายฝึกและคลังเสบียงในพื้นที่ราบสูงใกล้เมือง ถนน ทางรถไฟในอีสานถูกใช้ลำเลียงยุทโธปกรณ์ ชาวบ้านถูกเรียกระดมแรงงานสนับสนุนทางทหาร ขบวนการเสรีไทยหรือ Free Thai Movement แม้ขอนแก่นไม่ใช่ศูนย์กลางใหญ่ของเสรีไทย แต่พื้นที่ใกล้เคียงอย่างอุดร กาฬสินธุ์มีการเคลื่อนไหวอย่างลับๆ ขอนแก่นถูกใช้เป็นจุดพักคน ส่งข่าวกรองและหลบซ่อนอาวุธ เส้นทางขบวนการเสรีไทยที่ผ่านภาคอีสานช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 พ.ศ. 2482 ถึง 2488 จุดประสงค์ของการเคลื่อนไหวต่อต้านอำนาจญี่ปุ่นที่เข้ามาใช้พื้นที่ไทยทำงานร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร อังกฤษ อเมริกา ใช้ภาคอีสานเป็นฐานลับเพราะห่างไกลจากการควบคุมของญี่ปุ่น เส้นทางหลักของเสรีไทยในภาคอีสาน พื้นที่ บทบาท อุดรธานี ศูนย์กลางข่าวกรองหลักของอังกฤษ SOE Base จุดรับส่งวิทยุสื่อสาร ขอนแก่น เส้นทางพักกำลัง เคลื่อนคนลับ จุดติดต่อกับเครือข่ายหมู่บ้าน กาฬสินธุ์ มหาสารคาม หมู่บ้านใช้ซ่อนตัว ซ่อนอาวุธ ส่งข่าว นครพนม จุดรับพลร่มจากฝ่ายสัมพันธมิตรทางอากาศ จุดขึ้นแม่น้ำโขง สกลนคร เขตป่าภูพานใช้ฝึก ตั้งค่ายลับ ส่งต่อข้อมูลข้ามโขง เจาะลึกยุคสงครามเย็นกองทัพสหรัฐในอีสาน ช่วงเวลา พ.ศ. 2500 ถึง 2518 หรือ ค.ศ. 1957 ถึง 1975 บริบทโลก
สหรัฐต่อต้านการขยายตัวของลัทธิคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลาว เวียดนาม กัมพูชา บทบาทของไทยร่วมมือเป็นพันธมิตรโดยเปิดให้สหรัฐใช้ฐานทัพหลายแห่งในอีสาน บทบาทของขอนแก่นและอีสานตอนบน พื้นที่ บทบาทสำคัญ สนามบินขอนแก่นแอร์ฟิลด์ใช้เป็นฐานสนับสนุนทางอากาศสำหรับภารกิจลับในลาว โดย CIA และกองทัพอากาศสหรัฐ อุดรธานี ฐานทัพอากาศใหญ่ อุดร RTAFB ศูนย์ข่าวกลาง CIA อูตะเภา ฐานทัพอากาศภาคตะวันออก สนับสนุนเวียดนามใต้ ผลกระทบในพื้นที่ชนบท การเข้ามาของกองทัพสหรัฐ มีการตั้งสถานีเรดาร์คลังอาวุธย่อยใกล้ขอนแก่น เศรษฐกิจขยายตัวในเมือง ถึงร้านค้า บาร์ โรงแรม ถนน การแพร่แนวคิดคอมมิวนิสต์ในชนบท เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองที่มีสหรัฐหนุนกับชนบทที่ยังยากจน เกิดกลุ่มนิสิตนักศึกษา เริ่มเคลื่อนไหว ชาวบ้านบางส่วนเห็นใจแนวคิดปฏิวัติเพื่อความเท่าเทียม ความขัดแย้งในพื้นที่ รัฐเริ่มใช้กองอาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออสและตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.คุมชนบท เกิดการปะทะกับผู้ต้องสงสัยคอมมิวนิสต์นำไปสู่ความไม่ไว้วางใจรัฐ เส้นทางยุทธศาสตร์อเมริกันพื้นที่สีแดงสงครามเย็นองค์ประกอบหลักของแผนที่ 1. เส้นทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาต้นทาง เส้นทาง จุดหมาย หมายเหตุ ฐานทัพอากาศอูตะเภา ระยอง สนามบินขอนแก่น ใช้ลำเลียงเสบียงอุปกรณ์ สนามบินขอนแก่น ลาว สวรรณเขต ปากเซ ปฏิบัติการสนับสนุนลับหน่วยข่าวกรอง เส้นทางสามารถใช้ลูกศรโค้งแสดงทิศทาง แสดงจุดพักเครื่องบิน คลังอาวุธที่ขอนแก่น 2. พื้นที่เสี่ยงคอมมิวนิสต์ตามรายงานของรัฐไทยในยุคนั้น เน้นพื้นที่ป่า ภูเขา ห่างไกลรัฐ ที่รัฐระบุว่าเขตเคลื่อนไหวของคอมมิวนิสต์ ไฮไลท์พื้นที่ด้วยสีแดงเข้มหรือเงาแดง จังหวัด จุดเด่น กาฬสินธุ์ ป่าดงระแนง เขตฝึกของกลุ่มปฏิวัติ สกลนคร ภูพาน เขตเคลื่อนไหวและกองกำลังติดอาวุธ อุบลราชธานี ชายแดนลาวเขมร ลอบขนอาวุธ มุกดาหาร ใกล้สวรรณเขต จุดเชื่อมเสรีนิยมในลาว นครพนม มีฐานการลักลอบข้ามแม่น้ำโขง ชัยภูมิ ภูเขียว มีเครือข่ายนักศึกษา ครู ร่วมเคลื่อนไหว ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ปฏิบัติการปราบคอมมิวนิสต์ ช่วงเวลา พ.ศ. 2518 ถึง 2525 ค.ศ. 1975 ถึง 1982 บริบททางประวัติศาสตร์ หลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 และรัฐประหาร กระบวนการฝ่ายซ้าย นักศึกษา ชาวบ้าน อดีตข้าราชการ เข้าป่า เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พคท. ภาคอีสานเป็นฐานใหญ่ของการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในเขตภูเขาและแนวชายแดน เหตุการณ์เด่นในพื้นที่ ขอนแก่น ชัยภูมิ เลย เหตุการณ์ รายละเอียด กลุ่มนักศึกษา ชาวบ้าน เข้าป่า บางส่วนจากขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ เข้าร่วมพคท. ที่ภูเขียว ภูพาน เหตุปะทะหลายครั้ง โดยเฉพาะบริเวณรอยต่อภูเขา ภูเวียง ภูเขียว ภูกระดึง มีการโจมตีฐานทหารและยึดอาวุธ ทหารตั้งฐานปฏิบัติการ ฐานลาดตระเวน หน่วยปฏิบัติการพิเศษ ค่ายเคลื่อนที่ ตลอดแนวป่า ปฏิบัติการ ยุทธศาสตร์การเมือง การทหาร ไม่เพียงใช้กำลัง แต่ยังมียุทธศาสตร์ใจ ดึงชาวบ้านกลับมา พัฒนา ปราบอิทธิพลพคท. เจาะลึกยุคหลังความขัดแย้ง เมืองศูนย์กลางภูมิภาค ช่วงเวลา พ.ศ. 2530 ถึงปัจจุบัน
ภาพรวมการเปลี่ยนผ่าน หลังสงครามเย็นและการนิรโทษกรรมฝ่ายพคท. พ.ศ. 2525 ขอนแก่นเริ่มฟื้นตัว กลายเป็นเมืองศูนย์กลางของอีสานตอนบน บทบาทใหม่ของเมืองขอนแก่น ด้าน บทบาทสำคัญ การศึกษา การแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือมข.กลายเป็นศูนย์กลางวิจัย ผลิตแพทย์และนวัตกรรม เศรษฐกิจเมืองและธุรกิจ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สนามบิน ขนส่ง มอเตอร์เวย์ ดึงดูดทุนเอกชน ภาคประชาชนเข้มแข็ง มีการเคลื่อนไหวทางนโยบาย เช่น กลุ่มขอนแก่นพัฒนาเมือง การคัดค้านเหมืองแร่โพแทส ความขัดแย้งเชิงนโยบาย เช่น การต่อต้านรถไฟความเร็วสูง ผ่านที่ดินชุมชน การเรียกร้องอำนาจกระจายสู่ท้องถิ่น